ถ้าพูดถึงเรื่อง Breakfast at Tiffany's คุณอาจจะนึกถึงชุดเดรสสีดำสร้อยคอยประมุขหรือว่าปาร์ตี้สุดเหวี่ยงค่ะแต่ข้าวเหมียวเรียกทรัพย์จะบอกว่าฉากที่ทรงพลังและเปลี่ยนชีวิตตัวละครไปตลอดกาลคือฉากที่ผู้หญิงคนหนึ่งตัดสินใจทิ้งแมวของเธอท่ามกลางสายฝนล่ะคะก่อนอื่นเรื่องราวที่เราจะคุยกันวันนี้คือการตีความฉากในภาพยนตร์คลาสสิกนะคะและเพื่อความปลอดภัยของน้องแมวตัวจริงการปล่อยพวกเขาไว้ข้างทางคือสิ่งที่เรารับไม่ได้โดยเด็ดขาดค่ะน้องแมวทุกชีวิตสมควรได้รับบ้านที่อบอุ่นและความรักจากเรานะคะเอาล่ะค่ะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูฮอลลี่โกไลลี่คือหญิงสาวที่ดูเหมือนจะรักอิสระเหนือสิ่งอื่นใดเธอปฏิเสธการผูกมัดทุกรูปแบบแม้กระทั่งกับแมวที่เธอเลี้ยงเธอก็ไม่ยอมตั้งชื่อให้และเรียกแค่เจ้าเหมียวเธอบอกว่าฉันกับเขาเราไม่มีเจ้าของเราแค่เจอกันโดยบังเอิญแมวตัวนี้จึงเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตที่ไร้รากและไร้ซึ่งพันธะของเธอค่ะและจุดแตกหักก็มาถึงในวันที่ชีวิตของเธอพังทลายเธอตัดสินใจที่จะตัดทุกสิ่งรวมถึงเจ้าเหมียวด้วยเธอสั่งให้แท็กซี่จอดแล้วผลักเขาลงบนถนนที่เปียกปอนมันคือการกระทำที่สะท้อนความตั้งใจของเธอที่จะหนีจากทุกสิ่งทุกอย่างและวิ่งต่อไปอย่างโดดเดี่ยวค่ะแต่ในวินาทีนั้นในความเงียบของรถแท็กซี่ที่วิ่งต่อไปฮอลลี่ก็ตระหนักได้ถึงความจริงที่เธอหนีมาตลอดชีวิตว่าความอิสระที่เธอโหยหาแท้จริงแล้วมันคือความโดดเดี่ยวที่เจ็บปวดและการไม่มีเจ้าของก็หมายถึงการไม่มีใครให้รักเช่นกันค่ะเธอวิ่งกลับไปค่ะท่ามกลางสายฝนที่โหมกระหน่ำตะโกนเรียกหาแมวที่ไม่มีแต่ชื่อการตามหาแมวตนนั้นมันคือการตามหาหัวใจของตัวเองค่ะและวินาทีที่เธอพบเขาและกอดเขาไว้แนบอกมันคือวินาทีที่ฮอลลี่ตัดสินใจเลิกหนีและเลือกความผูกพันเป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะจากฉากเรียกน้ำตาในมหานครนิวยอร์กสู่บทเรียนที่เราสามารถนำกลับมาใช้ในชีวิตของเราเองได้ค่ะบางครั้งเราอาจจะกลัวการผูกมัดกลัวความรับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นกับคนรักงานหรือแม้แต่กับสัตว์เลี้ยงค่ะแต่เรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่าการยอมรับความผูกพันไม่ใช่การสูญเสียอิสรภาพแต่มันคือการสร้างสมวเรือให้กับชีวิตค่ะมันคือสิ่งที่ทำให้เรามีเหตุผลที่จะสู้ต่อไปและสำหรับสภาเหมียวพยากรณ์พลังงานของเจ้าเหมียวผู้เปลี่ยนชีวิตฮอลลี่นั้นสะท้อนออกมาผ่านแมวตัวหนึ่งอย่างชัดเจนที่สุดค่ะนั่นคือเปียกปูนผู้ถักทอสายใยแห่งโชคชะตาเปียกปูนคือตัวแทนของความผูกพันที่มองไม่เห็นคือสายใยที่เชื่อมโยงเราไว้กับคนหรือสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบการที่ฮอลลี่วิ่งกลับไปหาเจ้าเหมียวก็เหมือนกับการยอมรับสายใยแห่งโชคชะตาที่เธอพยายามที่จะตัดทิ้งและค้นพบว่าสายใยเส้นนั้นแท้จริงแล้วคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเธอสมบูรณ์ค่ะดังนั้นลองมองดูเพื่อนสี่ขาข้างๆคุณนะคะเขาอาจไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงแต่เขาอาจเป็นสายใยที่คอยยึดเหนี่ยวหัวใจของคุณไว้ในวันที่พายุฝนโหมกระหน่ำก็เป็นได้ค่ะคุณเคยทำอะไรเพื่อแมวของคุณที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปไหมคะคอมเมนต์แบ่งปันเรื่องราวของคุณได้เลยและอย่าลืมกดติดตามเหมียวเรียกทรัพย์เพื่อรับพลังใจดีๆจากพวกเราในทุกๆวันค่ะ